กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนภัยพื้นที่เสี่ยงพายุฤดูร้อนวันที่ 8 เมษายน 2567 นี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะครับนี่คือจังหวัดเสี่ยงที่จะเกิดพายุฤดูร้อนวันที่ 8 เมษายน 2567 นี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ